สวัสดีครับพบกับผมในช่องจัก DIY นะครับพอดีเห็นคอมเมนต์จากในคลิปการเพิ่ม1 ล้าน Blink Energy ของผมนะครับว่าหลังจากกดล็อกเอาท์ออกไปแล้วตอนนี้ที่แอป Blink จะไม่มีปุ่ม Create New Account แล้วนะครับก็เลยทำให้เราไม่สามารถสร้าง Account เพื่อเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่แจก Blink Energy ได้ต่อไปแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงผมเปิดแอป Blink แล้วลองทำการล็อกเอาท์ดูนะครับจะเห็นว่าตอนนี้มีแค่ปุ่มล็อกอินอย่างเดียวไม่มีปุ่ม Create New Account นะครับที่ด้านล่างก็มีข้อความว่า Get the new Blink app แล้วก็ยังบอกอีกว่าแอป Blink ที่เรากำลังใช้อยู่นี้เป็นเวอร์ชั่นเก่าที่ไม่มีการ Maintenance และ Support อีกต่อไปก็คือเขาไม่มีการพัฒนาต่อแล้วนั่นเองนะครับแต่สังเกตนะครับว่าคนที่มี Account อยู่แล้วก็ยังสามารถล็อกอินเพื่อใช้งานได้ตามปกติผมกดเข้าไปดูตรงข้อความที่ว่า What happened with the old Blink นะครับก็คือเกิดอะไรขึ้นกับ Blink เวอร์ชันเก่านั่นเองเริ่มต้นมาก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากที่มีผู้ใช้งาน Blink จำนวนมากเข้ามาใช้งาน Blink แพลตฟอร์มใหม่ในทุกๆวันถ้าคุณยังไม่ได้เป็นคนเหล่านั้นก็มาเข้าร่วมกับเราประมาณนี้นะครับย่อหน้านี้พูดถึง Blink ตัวใหม่นะครับว่าดีกว่าตัวเก่าอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวไว้ผมศึกษาแล้วจะมาทำคลิปให้ดูกันอีกทีนะครับถัดมาเขาบอกว่าสงสัยใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ Blink ตัวเก่าเขาบอกว่าแอป Blink ตัวเก่าเนี่ยจะยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าทาง Blink จะไม่พัฒนาอะไรเพิ่มแล้วและเราก็ไม่สามารถสร้างบัญชีใหม่กับแอป Blink ตัวเก่าได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองต่อกันที่คำถามที่ว่าแอป Blink ตัวเก่ายังสามารถใช้งานได้ไหมก็คือคำตอบเดิมนะครับว่าไม่มีแผนที่จะชัตดาวน์แต่แนะนำให้เราไปใช้งานแอป Blink ตัวใหม่เนื่องจากมีความเสถียรและมีประสิทธิภาพมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับคำถามต่อไปนะครับคือแล้วโปรเจกต์ของเราที่ทำในแอป Blink ตัวเก่าจะสามารถใช้งานกับ Blink ตัวใหม่ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือเนื่องจาก Blink ตัวเก่าและตัวใหม่มี Architecture ที่ค่อนข้างแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราต้องไปสร้างโปรเจกต์ใหม่ที่แอป Blink ใหม่นั่นเองนะครับและในส่วนของโค้ด Arduino ก็ต้องแก้ไขด้วยนิดหน่อยนะครับคำถามต่อไปคือเรายังสามารถ install Blink ตัวเก่าได้อยู่หรือเปล่าคำตอบก็คือ Blink สามารถดาวน์โหลดและ install จาก App Store ได้อยู่แต่อย่างที่บอกนะครับว่าไม่สามารถ create new account ได้คำถามต่อไปคือแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับ local server ของเรา local server ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนแชร์ให้เราเพื่อรับ Blink Energy ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนั่นเองนะครับคำตอบก็คือว่า local server ของเรายังสามารถใช้งานได้ต่อไปนะครับสำหรับ Blink ตัวเก่าแต่สำหรับ Blink ตัวใหม่คือเขาจะไม่มี local server ให้อีกต่อไปนะครับแต่เขาบอกว่ามีเวอร์ชันฟรีและเวอร์ชันราคาถูกให้ใช้งานนะครับคำถามต่อไปคือทำไมเราถึงต้องย้ายไปใช้งาน Blink ตัวใหม่เดี๋ยวนี้อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าเขาอธิบายถึงอะไรแต่น่าจะเป็นการได้รับสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างนะครับคำถามสุดท้ายคือแล้วจะมีการสอนการใช้งาน Blink ตัวใหม่หรือเปล่าคำตอบคือมีเร็วๆนี้นะครับและนี่ก็เป็นสถานการณ์ของ Blink ที่เรากำลังใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับและในตอนนี้ผมก็หาวิธีที่จะทำให้เรายังคงสามารถสร้าง Account ใหม่ในแอป Blink ตัวเก่าได้อยู่นะครับโดยการ install แอป Blink ย้อนเวอร์ชันกลับไปเป็นเวอร์ชันเก่าที่ยังมีปุ่ม Create New Account อยู่นะครับเรียกอีกอย่างว่าเป็นการดาวน์เกรดแอปเวอร์ชันนะครับซึ่งโดยปกติแล้วแอปที่เราลงกับเครื่องเมื่อมีการอัปเดตใน Play Store ตัวเครื่องจะทำการอัปเดตให้อยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแอปในเครื่องของเราก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดซึ่งเวอร์ชันล่าสุดของ Blink เขาเอาปุ่ม Create New Account ออกไปแล้วที่หน้าจอของผมตอนนี้ผมได้ทำการดาวน์โหลดแอปตัวใหม่มาเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่ามีแอป Blink อยู่2ตัวเป็นคนละตัวกันเลยนะครับขั้นตอนแรกให้เราถอนการติดตั้งแอป Blink ตัวเก่าออกไปก่อนนะครับโดยเลือกไปที่การตั้งค่าเลือกแอปพลิเคชันเลือกแอป Blink แล้วถอนการติดตั้งนะครับจากนั้นเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วเปิดการอนุญาตให้ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักที่มานะครับตรงนี้แต่ละเครื่องจะมีการเข้าไปตั้งค่าที่แตกต่างกันเล็กน้อยก็ลองเลื่อนหาดูกันนะครับว่าเครื่องของเราต้องเข้ายังไง
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาหน้าแรกแล้วเปิดเว็บเบราว์เซอร์เช่น Google Chrome ขึ้นมานะครับแล้วเข้าไปที่เว็บ Up to Down เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับจากนั้นพิมพ์คำว่า Blink นะครับจะมีแอป Blink โชว์ขึ้นมาให้กดไปที่ไอคอนของ Blink เพื่อเข้าไปดาวน์โหลดแอปนะครับตัวที่โชว์อยู่ตอนนี้เป็นตัวล่าสุดซึ่งเราไม่ต้องการนะครับให้เลื่อนลงมาแล้วกดไปที่ Older Version นะครับเพื่อหาแอปเวอร์ชันที่เก่ากว่าจะเห็นว่ามีแอปเวอร์ชัน 2.27.24 นะครับที่รีลีสออกมาในวันที่ 28 มกราคมของปีนี้เป็นเวอร์ชันก่อนเวอร์ชันล่าสุดที่เราสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บนี้นะครับก็กดเข้าไปนะครับแล้วเลื่อนลงมากดดาวน์โหลดนะครับจะมีคำถามขึ้นมาว่าไฟล์นี้อาจเป็นอันตรายต่อเครื่องของคุณแน่ใจใช่ไหมที่จะดาวน์โหลดก็กดตกลงไปนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้กดไปที่ APK ไฟล์ที่เพิ่งดาวน์โหลดมาเพื่อทำการติดตั้งนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้กดเสร็จสิ้นเพื่อออกไปก่อนนะครับจากนั้นลองเปิดแอป Blink ขึ้นมาจะเห็นว่าตอนนี้มีปุ่ม Create New Account แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าแอปที่เราติดตั้งอยู่นี้มันไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดนะครับในอนาคตเครื่องของเราก็จะทำการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดที่อยู่ใน Play Store ลงมาทับตัวนี้อีกเราก็จะเจอปัญหาเดิมอีกนะครับวิธีแก้ก็คือเราต้องเข้าไปทำการปิดการอัปเดตแอป Blink ใน Play Store นะครับให้เข้าไปที่ Play Store แล้วค้นหาแอป Blink จากนั้นให้กดเข้าไปที่ไอคอน Blink แล้วกดไปที่จุด3จุดตรงมุมขวาบนนะครับแล้วเอาเครื่องหมายถูกตรงคำว่าเปิดใช้การอัปเดตอัตโนมัติออกนะครับจากนั้นเข้าไปที่แอป Blink ผมลองทำการล็อกอินด้วย Account เดิมที่มีอยู่กับ Local Server ก่อนนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับต่อไปผมจะลองสร้าง Account ใหม่ด้วย Local Server ที่แจก1 ล้าน Blink Energy ดูนะครับก็สามารถเปิดบัญชีใหม่ได้ตามปกตินะครับและมี1 ล้าน Energy ให้ใช้งานผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ